เราจะสงสัยว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์เนี่ยคืออะไรนะครับสัตว์บางชนิดเมื่อได้รับการผสมพันธุ์จะเจริญเติบโตเป็นตัวอ่อนจากนั้นตัวอ่อนจะเจริญเติบโตไปเป็นตัวเต็มวัยจนกระทั่งสืบพันธุ์ได้หมุนเวียนต่อเนื่องเป็นวัฏจักรแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับสามารถสืบพันธุ์เจริญเติบโตแล้วก็สามารถสืบพันธุ์ได้อีกนั่นก็จะเป็นวัฏจักรนะครับต่อมาสัตว์ในภาพมีวัฏจักรชีวิตเป็นอย่างไรนี่นะครับเป็นอะไรครับน้องพักวามีใครตอบได้ไหมว่าวัฏจักรชีวิตเป็นอย่างไรครับน้องนิพาวันวัฏจักรชีวิตเป็นอย่างไรครับผีเสื้อนี้ให้น้องทายเริ่มจากอะไรครับเป็นตัวอ่อนไม่ใช่เป็นอะไรนี่เห็นไหมครับในภาพมันจะวางอะไรอยู่ครับตอนนี้วางไข่ครับเริ่มจากอะไรครับวางไข่เริ่มจากไข่ใช่ไหมครับแล้วเป็นอะไรต่อตัวอ่อนครับเริ่มจากไข่แล้วก็พอจากไข่แล้วก็เป็นหนอนหรือตัวอ่อนนะครับแล้วก็เป็นอะไรอีกครับดักแด้ ถูกต้องครับและสุดท้ายก็เป็นผีเสื้อถูกต้องครับเก่งมากครับน้องนิพาวันนี่นะครับวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อนะครับก็จะมีผีเสื้อมีวัฏจักรชีวิตคือออกลูกเป็นไข่แล้วฟักออกจากไข่มาเป็นหนอนหรือตัวอ่อนนะครับจากนั้นพัฒนาไปเป็นดักแด้และเจริญเติบโตเป็นผีเสื้อที่พร้อมสืบพันธุ์ในที่สุดนะครับนี่ครับชวนอ่านชวนคิดก่อนเรียนนะครับจะมีระหว่างบทสนทนาคุณแม่กับลูกนะครับจะมีระหว่างบทสนทนาคุณแม่กับลูกนะครับคุณแม่นะครับลูกก็จะถามว่าคุณแม่ครับใบของกุหลาบมีอะไรสีน้ำตาลเกาะอยู่เต็มไปหมดเลยทีนี้คุณแม่ก็จะบอกว่าอ๋ออันนี้เขาเรียกว่าดักแด้นะจ๊ะแล้วคุณลูกก็ถามอีกว่าดักแด้คืออะไรครับคุณแม่คุณแม่ก็จะตอบว่าอันนี้เดี๋ยวครูหาคนเป็นคุณแม่สักคนดีกว่ามาคุยกับครูใครอยากไปน้องธนวันผู้ชายมาเป็นคุณแม่หน่อยน้องธนวันเดี๋ยวน้องรับบทเป็นคุณแม่นะเดี๋ยวครูเป็นคุณลูกให้นะโอเคไหมโอเคครับครับครูถามนะเดี๋ยวเดี๋ยวลูกถามนะว่านี่หน้าที่45นะตอนนี้ดักแด้คืออะไรครับคุณแม่น้องธนวันดักแด้คืออะไรครับตัวหนอนบางชนิดเมื่อเจริญเติบโตไประยะหนึ่งจะเปลี่ยนเป็นดักแด้ได้จ้ะครับแล้วดักแด้จะพัฒนาไปเป็นอะไรต่ออีกอะไรครับอีกอะไรอีกประมาณ20 วันน้องพลอยลองมาสังเกตดูสิจ๊ะแล้วพอผ่านไป20 วันดักแด้ก็จะกลายเป็นผีเสื้อนะครับก็แปลว่าผีเสื้อมี4ระยะนะครับก็คือมีจากไข่เดี๋ยวครูเปิดได้ดีกว่านี่นะครับผีเสื้อก็จะเริ่มจากระยะไข่มาเป็นตัวอ่อนหรือหนอนนะครับต่อมาก็จะเป็นดักแด้แล้วก็ตัวเต็มวัยนะครับมีทั้งหมด4ระยะดังรูปเลยนะครับนี่นะครับ4ระยะมีไข่ตัวอ่อนหรือหนอนนะครับดักแด้แล้วก็ตัวเต็มวัยนะครับต่อมานะครับวัฏจักรชีวิตของสัตว์เนี่ยครับสิ่งมีชีวิตเมื่อเกิดขึ้นมามีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างขนาดมีการเจริญเติบโตและสามารถสืบพันธุ์เกิดเป็นสิ่งมีชีวิตตัวใหม่ได้ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นหมุนเวียนอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรียกว่าวัฏจักรนะครับจะเห็นได้เมื่อสักครู่นะครับผีเสื้อมีการเปลี่ยนแปลงวัฏจักรจากไข่เป็นหนอนหรือตัวอ่อนแล้วก็ไปเป็นดักแด้แล้วก็ไปเป็นผีเสื้อมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเลยนะครับต่อมานะครับนี่ครับจะสังเกตได้ว่ามีกบนี่นะครับตั้งแต่เป็นไข่เป็นลูกออสแล้วก็จะกลายเป็นกบนะครับมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆหรือว่าไก่นะครับสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถเจริญเติบโตสืบพันธุ์และออกลูกเพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ให้คงอยู่ต่อไปเมื่อลูกสัตว์เกิดมาหรือฟักออกจากไข่นะครับจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างและการเจริญเติบโตจนเป็นตัวเต็มวัย
แล้วสามารถสืบพันธุ์ออกลูกออกหลานได้ซึ่งจะเกิดการหมุนเวียนเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะครับเรียกว่าวัฏจักรนะครับ ก็คือฟักออกมาจากไข่หรือว่าคลอดออกมาจากพ่อออกจากแม่นะครับก็จะเป็นวัฏจักรนะครับฟักออกจากไข่กลายเป็นตัวอ่อนแล้วก็ตัวเต็มวัยที่สามารถผสมพันธุ์ได้ แล้วก็ออกลูกมาอีกจะหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะจะเห็นได้นะครับนี่ครับม้าลายแม่ม้าลายกับม้าลายเห็นไหมจากที่ม้าลายตัวเล็กๆไม่นานมันก็จะตัวใหญ่เหมือนแม่มันแล้วก็จะสามารถสืบพันธุ์ได้นะไข่สร้างมาจากอะไรล่ะไข่สร้างมาจากรังไข่ของสัตว์เพศเมียโดยทั่วไปมีลักษณะกลมมีขนาดแตกต่างกันไปตามชนิดของสัตว์นะครับไข่ของสัตว์มักมีอาหารสะสมอยู่เพื่อเลี้ยงตัวอ่อนที่อยู่ในไข่เช่นไข่แดงของไข่ไก่หรือไข่เป็ดนะครับเมื่อสัตว์เราอยู่ในลักษณะของไข่นะไข่แดงก็จะเป็นอาหารของสัตว์นะครับของลูกไก่หรือว่าลูกเป็ดที่อยู่ในไข่นะครับนี่นะครับจะเห็นได้นะครับไข่แดงนะครับมีทั้งเป็ดมีทั้งไก่ทั้งห่านนี่จะลักษณะคล้ายๆกันเลยนะครับลักษณะไข่จงจับคู่ภาพที่มีความสัมพันธ์กันใครตอบได้ไหมลักษณะความสัมพันธ์กันน้องอุดมเพชรวันนี้เวลาตอบพูดดังๆเลยนะครับอุดมเพชรไม่ค่อยได้ยินหลายวันแล้วครับภาพแรกเป็นภาพอะไรครับไม่เป็นภาพไม่ไก่ครับแม่ไก่ออกลูกเป็นภาพที่เท่าไหร่ครับในฝั่งขวามือเป็นภาพที่2ครับถูกต้องครับแล้วภาพที่3เป็นตัวอะไรครับภาพที่3ภาพที่2ครับภาพที่2ที่2เป็นกบครับถูกต้องครับออกลูกเป็นไข่กันครับในรูปที่3ใช่ไหมครับใช่ครับส่วนรูปสุดท้ายเป็นนกอะไรอันนี้ไข่อะไรน้องเคยกินไหมไข่อะไรเอ่ยนกกระทาแปลว่ามันเป็นนกอะไรเป็นนกกระทานะครับไข่นกกระทาจะเป็นไก่ไม่ได้นะไข่นกกระทาก็มาจากนกกระทานะนี่มี3แบบเห็นไหมรูปร่างลักษณะไข่จะแตกต่างกันเลยนะขึ้นอยู่กับชนิดของสัตว์นะน้องอุดมเพชรเข้าใจใช่ไหมครับนี่ครับแบบฝึกหัดเรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์คู่ใดที่มีวัฏจักรชีวิตแบบเดียวกันใครตอบได้ไหมหาน้องคนที่ไม่ตอบทีบ้างนะมีใครตอบได้ไหมครับว่าสัตว์คู่ใดมีวัฏจักรชีวิตของสัตว์แบบเดียวกันคือสมมุติถ้าสัตว์บางชนิดมี2ระยะมันก็มี2ระยะเหมือนกันหรือ3ระยะก็3ระยะเหมือนกันใครตอบได้ไหมน้องปุญญาดาเกือบผิดอีกแล้วจำได้ว่าปุญญาดาคนนี้น้องปุญญาดาครับสัตว์คู่ใดที่มีวัฏจักรชีวิตแบบเดียวกันครับกระต่ายกับเป็ดค่ะกระต่ายแน่ใจไหมครับกระต่ายกับเป็ดแน่ใจค่ะกระต่ายออกลูกเป็นอะไรครับเป็นกระต่ายออกลูกเป็นตัวเป็ดออกลูกเป็นไข่แสดงว่าต้องเอาช้างกับม้าค่ะครับถูกต้องนะครับช้างกับม้านะเก่งมากแปลว่าน้องมีทักษะการสังเกตนะก็คือช้างกับม้าจะออกลูกเป็นตัวนะครับช้างกับม้าเนี่ยครับช้างม้าลิงกระต่ายและค้างคาวที่มีอยู่ในโจทย์นะครับช้างม้าลิงกระต่ายและค้างคาวมีวัฏจักรชีวิตเหมือนกันก็คือออกลูกเป็นตัวนะครับซึ่งเป็นตัวจะมี2ระยะก็คือตัวอ่อนจะพัฒนาไปเป็นตัวเต็มวัยก็คือมีตัวอ่อนกับตัวเต็มวัยนะครับ2ระยะของช้างม้าลิงกระต่ายและค้างคาวนะครับส่วนจระเข้ไก่และเป็ดมีวัฏจักรชีวิตเหมือนกันก็คือออกลูกเป็นไข่นะครับเมื่อไข่ฟักออกมาเป็นตัวอ่อนจะพัฒนาไปเป็นตัวเต็มวัยนะครับดังนั้นจึงตอบข้อกอไก่นะครับไข่ออกมาเป็นตัวอ่อนแล้วก็มาเป็นตัวเต็มวัยมี3ระยะนะครับออกลูกเป็นตัวจะมี2ระยะออกลูกเป็นไข่จะมี3ระยะซึ่งออกลูกเป็นไข่บางทีอาจจะมี4ระยะเหมือนผีเสื้อนะครับออกลูกเป็นไข่มี4ระยะนะใคร
เข้าใจใช่ไหมครับ น้องธนวันมีอะไรสงสัยไหม เขียนลงในสมุดไหมครับ ไม่ต้องเขียนลงในสมุดนะอันนี้เป็นคำถามชวนคิดนะ โอเคไหมครับ โอเคครับ ครับอ่ะแต่ถามก่อนเมื่อกี้ทำไมสองระยะทำไมถึงเลือกข้อกอไก่ มีใครตอบได้ไหมครูให้ซ้ำอีกรอบเพื่อบางคนไม่ได้เขียนลงในสมุดก็จริงแต่ครูอยากให้จำได้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะทำไมถึงตอบช้างกับม้าถามน้องพงศ์พีระดีกว่าวันนี้ ครับ ครับทำไมถึงตอบช้างกับม้าครับ เพราะว่ามีวัฏจักรชีวิตที่คล้ายกันครับ ก็คือออกลูกเป็น ตัว ถูกต้องครับ ออกลูกเป็นตัวมีกี่ระยะครับ สอง สอง ระ ระ ยะ ยะครับ ถ้าออกลูกเป็นไข่มี สามระยะ ครับที่อยู่ในโจทย์นะครับ จะเป็นสามระยะนะครับ ยกเว้นผีเสื้อหรือว่าสัตว์บางชนิดนะครับ เหมือนผีเสื้อจะมีสี่ระยะนะครับ ก็คือไข่ แล้วก็หนอนหรือตัวอ่อน แล้วก็ดักแด้แล้วก็ผีเสื้อนะครับ มีสี่ระยะ ครับ ครับอ่ะ แน่กันนะครับ ครับ มาต่อข้อ2ต่อนะครับวัฏจักรชีวิตของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีกี่ระยะ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนี่จะออกเป็นอะไรแล้วเอ่ยจะออกลูกเป็นอะไรมีใครตอบได้ไหมครับ น้องพงพบนี้เท้าหัวหรือยกมือครับไหนๆก็เรียกน้องของพบแล้ว สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมออกลูกเป็นอะไรครับ ตัว หรือ ลู เป็ ก นไข่ เป็นตัวครับ เป็นตัวครับ จามใส่แม่แล้วครับออกลูกเป็นตัวนะครับ ถูกต้องนะครับ แล้วออกลูกเป็นตัวมีกี่ระยะครับ สี่ระยะไหมลูก เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วนะออกลูกเป็นไข่กับเป็นตัว เป็นไข่มี3ระยะ เป็นตัวกี่ระยะครับ สี่ระยะ สี่ระยะ ถูกไหม แปลว่าไม่ได้ฟังไม่เป็นไรนะครับ ออกลูกเป็นตัวจะมี2ระยะนะ ก็คือออกมาปั๊บเป็นตัวอ่อนใช่ไหมพอเป็นตัวอ่อน พอโตขึ้นก็จะเป็นตัวเต็มวัยจะมีแค่2ระยะนะ จะไม่เหมือนออกลูกเป็นไข่นะครับ ก็คือมี3ระยะก็คือเป็นไข่ก่อน แล้วก็เป็นตัวอ่อน แล้วก็เป็นตัวเต็มวัยนะครับครูเปิดไมค์ใครอย่าลืมปิดด้วยนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ถามทีครับครูเปิดไมค์เมื่อกี้ครับจะเห็นได้ว่าออกลูกเป็นตัวมี2ระยะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนี่จะออกลูกเป็นตัวนะครับ เหมือนมนุษย์ หรือว่าวัวช้างม้าวัวควายพวกนี้ก็จะออกลูกเป็นตัวนะครับ ซึ่งมี2ระยะคือเกิดออกมาปั๊บจะมีลักษณะคล้ายพ่อแม่ก็คือเป็นตัว ก็เป็นตัวอ่อน ต่อมาก็จะเป็นตัวเต็มวัยจะมีแค่2ระยะนะออกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมคือสัตว์ที่มีต่อมน้ำนมไว้สำหรับเลี้ยงลูกอ่อนนี่จะเป็นส่วนของเนื้อหาย่อยนะสัตว์ที่มีต่อมน้ำนมไว้สำหรับเลี้ยงลูกอ่อนมีด้วยกันหลายชนิดเช่นม้าวัวแมวซึ่งวัฏจักรชีวิตของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยครับมี2ระยะเหมือนที่ครูบอกไปแล้วนะครับเมื่อตัวเมียตั้งท้องได้ออกลูกออกมาจะเป็นตัวอ่อนหรือตัวเล็กๆตัวเด็กๆเขาจะเรียกว่าตัวอ่อนนะครับซึ่งตัวอ่อนจะพัฒนาพอเมื่อเวลาผ่านไปก็จะพัฒนาเป็นตัวเต็มวัยนะครับก็จะตอบข้อที่ข้อกอไก่นะครับต่อมาข้อ3วัฏจักรชีวิตผีเสื้อมีกี่ระยะและแต่ละระยะเรียกว่าอะไรบ้างครูย้ำหลายรอบแล้วนะครับมีใครตอบได้ไหมมีกี่ระยะแล้วก็เรียกว่าอะไรบ้างถ้าไม่มีใครตอบครูจะให้คนที่ยกมือนะมีใครตอบไหมหาคนตอบไม่ได้เลยมีคนตอบไหมครับมีกี่ระยะและอะไรบ้างวันนี้มีการเรียกชื่อด้วยนะครับพยายามเข้าทุกคนนะน้องอาชิรยามีกี่ระยะครับมีสี่ระยะค่ะ ถูกต้องครับมีอะไรบ้างครับแต่ละระยะเรียกว่าอะไรครับมีไข่ค่ะ ครับถูกต้องครับมีไข่แล้วมีอะไรอีก หนอนค่ะ ถูกต้องครับมีอะไรอีกครับ ดักแด้ค่ะ ครับอย่างสุดท้ายครับ และผีเสื้อค่ะ ถูกต้องนะครับนี่นะครับจะมี4ระยะช่วงใบคือ15นะครับ จะมี4ระยะนะเก่งมากเลยครับน้องอาชิรยาอันนี้จำได้ใช่ไหมครูเชื่อว่าจำได้ทุกคนนะ
เพราะว่าง่าย แล้วก็ครูย้ำหลายรอบแล้วน้องธนาวันบอกง่ายๆง่ายๆอย่าลืมนะครับน้องกันกวีน้องกันกวีเข้าใจใช่ไหมครับผีเสื้อมีกี่ระยะครับ น้องกันกวีครูเปิดไมค์น้องกันกวีอยู่นะครับ น้องกันกวีผีเสื้อมีกี่ระยะครับน้องกันได้ยินไหมที่ครูพูดไม่ครับผีเสื้อมีกี่ระยะครับน้องน้องว่าน้องจะโชว์มีกี่ระยะครับน้องกันกวีครูถามย้ำอีกรอบผีเสื้อตอบเองตอบตัวด้วยตัวเองครับน้องกันกวีผีเสื้อมีกี่ระยะครับ4 ระยะครับ4 ระยะนะครับ ก็คือไข่ตัวอ่อนดักแด้ตัวเต็มวัยอีกสักครู่นะครับ อาจจะมีการถามคะแนนนะครับ รบกวนผู้ปกครองท่านไหนที่เสียงดังหรือว่ามีเสียงรบกวนนะครับ ช่วยเบาเสียงด้วยนะครับ เนื่องจากแต่เดี๋ยวต้องถามคะแนนน้องๆทุกคนนะครับ ขอความกรุณาด้วยนะครับมาข้อที่4นะครับจงยกตัวอย่างสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวมา3 อย่างมีใครยกตัวอย่างได้ไหมเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ จะถามคะแนนไหนๆก็นี้แล้วให้น้องธนวันตอบเลย2 ข้อครับ ยกตัวอย่างออกลูกเป็นตัวมา3 อย่างครับออกลูกเป็นตัว ม้าครับ ถูกต้องครับมีอะไรอีกครับ ช้างครับ ถูกต้องครับมีอะไรอีกครับ สุนัขครับ ถูกต้องครับ อันนี้ก็จะครูก็จะยกตัวอย่างที่ครูทำไว้นะ ก็คือมีม้ามีสกอตหรือหมู แล้วก็มียีราฟจะออกลูกเป็นตัวนะครับจงยกตัวอย่างสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่มา3 อย่างถามน้องคนไหนดีครับ ออกลูกเป็นไข่น้องคนที่ไม่ตอบทีบ้างนะครับเผื่อได้ปันกันเมื่อกี้เห็นแบบใครยกมือน้องธนิตอยู่เนี่ยครับ เมื่อกี้กดพลาดน้องคเนศใช่ไหมครับ น้องตอบได้ใช่ไหมครับ ออกลูกเป็นไข่มีอะไรบ้างครับ ไม่รู้ครับ ครับอะไรบ้างครับ ไม่รู้ครับ แล้วน้องยกมือทำไมครับเมื่อกี้ ครับเดี๋ยวถามน้องพงพิระครับออกลูกเป็นตัว3 อย่างครับ ออกลูกเป็นไข่ใช่ไหมครับ ออกลูกเป็นไข่ครับพูดผิดครับออกลูกเป็นไข่ครับ ไก่เป็ดห่านครับ โอ้ มาสายพันธุ์เดียวหมดเลยนะครับ ถูกต้องครับสายพันธุ์เดียวหมดเลยมีไก่เป็ดห่านถูกต้องครับอันนี้ครูก็จะออกลูกอันที่บางคนอาจจะเคยเห็นอาจจะเคยเห็นทุกคนนะครับ มีเต่ามีงูแล้วก็จิ้งจกนี้หลายคนอาจจะทำพลาดอาจจะนั่งทับอาจจะเหยียบแตกไปหลายคนนะครับ ครูก็ทำจบเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้แล้วก็เรามาบอกคะแนนกันเลยนะเดี๋ยวเปิดหน้าทุกคนก่อนนะครับเดี๋ยวครูเล็กคอร์ดเดี๋ยวสต็อปเล็กคอร์ดไม่ดีกว่าสต็อปเล็กคอร์ดแป๊บหนึ่งนะครับ